โกกราฟ EP นี้ค่ะก็อาจจะแปลกตากับสถานที่นิดนึงเพราะวันนี้เราอยากจะมาแชร์ Tips and Tricks ในการจัดกระเป๋าเนอะแล้วก็ทริปนี้เรามีโอกาสกำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวพอดีเราก็เลยเอาโอกาสนี้เนาะมาแชร์วิธีการจัดกระเป๋าสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่าคนที่อยากจะมิกซ์เสื้อผ้าแบบเก๋ๆเนาะเราก็สามารถเอา Tips and Tricks ตรงนี้มาแชร์กันได้เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมีทั้งหมด4หัวข้อด้วยกันนะคะหัวข้อที่1ค่ะเราต้องดูอะไรก็คือลักษณะของทริปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าเฮ้ยเราคิดว่าทริปของเราเนี่ยเป็นทริปแนวแอดเวนเจอร์หรือเป็นทริปแบบสบายๆใช่ไหมอย่างของเราทริปเนี้ยก็ไปกับครอบครัวมันก็จะเป็นทริปสบายๆจริงๆทริปแอดเวนเจอร์ก็มีความ challenging อีกแบบนะคือมีความยากตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปทริปแอดเวนเจอร์แปลว่ากระเป๋าเราอาจจะมีความแบบแบ็คแพคหน่อยพื้นที่ไม่เยอะต้องเอาอะไรไปเฉพาะไอเทมที่แบบเฮ้ยอันนี้มันคือหลายฟังก์ชันใช้ได้หลายโอกาสเหมาะสมอย่างเช่นถ้าเราเนี้ยเราเป็นคนเยอะเช่นทริปแอดเวนเจอร์ก็จริงนะแต่ว่าไอเทมนั้นจะต้องเป็นไอเทมที่แบบอย่างน้อยมันต้องสวยดูดีประมาณนึงแล้วก็มิกซ์ได้หลายโอกาสใช่ไหมอีกอันหนึ่งคือมันอาจจะต้องมีฟังก์ชันแบบเฮ้ยแห้งไวหรือเปล่าใช้สะดวกหรือเปล่าอันที่3คือฟังก์ชันเช่นแบบมีกระเป๋าหรือเปล่าใส่ซิปได้หรือเปล่ามีฮูดดี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้การเลือกหาไอเทมสำหรับทริปแอดเวนเจอร์มันจะต้อง selective มากขึ้นจริงจังมากยิ่งขึ้นว่า1ไอเทมที่เราจะเปลืองพื้นที่ในกระเป๋าเนี้ยเข้าไปมันคุ้มค่าจริงๆนะเว้ยเฮ้ยมันได้ใช้หลายโอกาสแต่ถ้าตรงกันข้ามค่ะทริปสบายใช่ไหมพื้นที่กระเป๋าก็เยอะเดินทางก็สะดวกใช้กระเป๋าลากใบใหญ่ได้คุณได้แบบ30 โลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะสะดวกกว่าตรงที่อันเนี้ยเราก็อาจจะเบสออนความสวยความงามเป็นหลักและฟังก์ชันก็อาจจะเป็นแค่1ชิ้นมีแค่ 1-2 ฟังก์ชันเช่น1คือสวยใช่ไหม2คืออาจจะแบบมีฮูดดี้หรือเปล่าเพราะว่าเราจะไปแล้วหนังหัวหรือว่าเป็นอีก1ฟังก์ชันเช่นสีนี้ได้เพราะเราชอบสีนี้ได้เอาไป mix and match หลายๆชุดเราก็ต้องมาดูลักษณะของทริปว่าเราตั้งใจจะไปทริปแบบไหนเราจริงจังหรือซีเรียสกับไอเทมของเราขนาดไหนด้วยต่อมาเรื่องที่2คือเรื่องของภูมิอากาศค่ะก็อันดับแรกเลยคือถ้าเรารู้ว่าเราจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็เอามือถือมาเปิดเลยว่าเฮ้ยเมืองที่เราจะไปอย่างเราไปโตเกียวกับคามิโคจิใช่ไหมแต่ละที่ลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงพอออกมาก็คือโตเกียวก็อาจจะอยู่ที่แบบ20 บวกมันก็อาจจะรู้แล้วว่ามันไม่ได้หนาวใช่ไหมแต่คามิโคจิเป็นภูเขามันก็จะกลายเป็นระหว่าง5-10ทีเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องมีเสื้อผ้า2แบบใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เลยแบ่งออกมาว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเตรียมยังไงเช่นสมมติว่าอุณหภูมิ15-20 องศาเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบใส่เสื้อคลุม1ตัวเป็นคาร์ดิแกนเก๋ๆได้แต่ว่าคือใส่ขาสั้นไม่ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเราแล้วกันต่อมาถ้าเกิดว่าอยู่ในราวๆ10 องศาบวกลบเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยฮีทเทคต้องมาแล้วหรือว่าฮีทเทคจะเป็นเสื้อกล้ามข้างในก็ได้หรือจะเป็นฮีทเทคแขนยาวก็ได้แล้วก็เป็นเลกกิ้งฮีทเทคขายาวอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนกันเนาะสุดท้ายคือถ้าเกิดเป็นเลขตัวเดียวแล้วอย่าง5บวกลบอย่างเงี้ยคือแน่นอนค่ะผ้านวมต้องมาหมายถึงว่าเสื้อหนาวนวมต้องมาฮีทเทคต้องเข้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะต่อมาค่ะคือในเรื่องของภูมิอากาศเนี่ยอีกเรื่องนึงที่เราต้องรู้ก็คือพอมันร้อนหรือหนาวเนี่ยมันก็จะทำให้เราโฟกัสเรื่อง layering ก็คือการใส่ซ้อนๆกันเป็นชั้นเนาะถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวหน่อยใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องมีชั้นข้างในชั้นคลุมอีกตัวนึงแล้วก็ชั้นนอกสุดแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอากาศร้อนแล้วเราก็อาจจะใช้แค่ 1-2 ชั้นก็พอทีเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมันหนาวใช่ไหมแล้วชั้นนอกสุดมันเป็นชั้นที่เราต้องใส่ทุกวันแปลว่าอะไรคะแปลว่าข้างนอกเนี้ยคือเราจะต้องมีออปชันของข้างนอก2-3 แบบเพราะว่าจะได้ทำให้เวลาเราถ่ายรูปมันจะไม่ซ้ำกันไม่ใช่ว่าเราไปหนาวแล้วเราเอาแต่มิกซ์ชุดข้างในใช่ไหมข้างในเปลี่ยนตลอดเลยแต่คนที่เห็นก็คือตอนที่เราแค่อยู่ในโรงแรมหรือมากินร้านอาหารแต่เวลาที่เราถ่ายรูปนอกสถานที่อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยเราใส่เสื้อตัวนอกทัดซ้ำตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องรู้อากาศแล้วก็รู้layering ของเราว่าเราจะเล่นเลเยอร์ที่ชั้นนอกหรือชั้นกลางเรื่องที่3ก็คือเรื่องของ color tone เนาะ color tone เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มความเก๋ให้กับการแต่งตัวของเราแหละสำหรับใครที่แบบอยากจะแต่งตัวให้ดูถ่ายรูปออกมาแต่ละวันแล้วมันไม่ซ้ำกันแต่ก็ไม่ได้อยากจะให้กระเป๋าของเราคือเยอะเกินไปจนแบกไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะอยากแนะนำว่าสำหรับใครที่เนี่ยเน้นแนวแบบนี้เนาะยึดพื้นก่อนเลยอันดับแรกคือขาวกับดำต้องมาขาวกับดำนี่คือเป็นเบสที่แบบคู่ได้ทุกแบบในเมืองก็ได้ป่าเขาก็ได้เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับทุกเทศกาลอยู่แล้วทีเนี้ยถ้าขาวดำเฉยๆมันน่าเบื่อใช่ไหมเราก็อาจจะคิดว่ามี complementary color หรือว่าสีที่3โผล่เข้ามาสีที่3อันเนี้ยมันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเฮ้ยเราอยากจะ look and feel แบบไหนวะ
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือกว่าโอเคธีมนี้อาจจะเป็นสีน้ำเงินหรือเรามีเสื้อผ้าสีน้ำเงินเยอะใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีที่3ที่แอดเข้ามาทีเนี้ยถามว่าแล้วสีที่3ตรงเนี้ยมันจะมิกซ์กับขาวก็ได้ไงแล้วก็หรือจะเป็นน้ำเงินที่มิกซ์กับดำมันก็ยังเข้าแต่ว่าถ้าใครกลัวเบื่อเองก็เอาสีที่4เข้ามาอีกสีที่4ก็คือสมมติเราเลือกน้ำเงินแล้วอะไรเข้ากับน้ำเงินเฮ้ยแดงเลยไหมหรือจะเล่นส้มหรือเล่นเหลืองก็เป็นอีก another complementary color เข้ามาแปลว่าในเซตเสื้อผ้าเราทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็จะจัดเซตอยู่ในธีมประมาณ4สีนี้เท่านั้นเช่นเสื้อคลุมเสื้อข้างในกางเกงยีนหรือจะเป็นรองเท้าหรือเป็นบีนี่หรือหมวกก็ตามทุกอย่างก็จะต้อง mix อยู่ในโทนนี้เท่านั้นเพื่อทำให้เวลาเราไป mix and match หน้างานตอนเราไปออกทริปอะมันสามารถ create ได้หลายลุคมากขึ้นอีกเรื่องนึงค่ะที่อยากจะฝากคือเราต้องดูฤดูใช่ไหมฤดูกับ color tone เนี่ยสำคัญมากๆเช่นถ้าเกิดว่าเราไปยุโรปในช่วง winter หรือ autumn อย่างเงี้ยสีที่เราควรจะเบสเลยนะมีแค่ขาวดำน้ำตาลเพื่อให้เราดูเข้ากับสถานที่ที่เราไปด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปในช่วง summer หรือ spring อย่างเงี้ยเราก็จะแต่งตัวสดใสได้มากขึ้นหน่อยเช่นใครอยากจะใส่เป็นเหลืองส้มแดงเขียวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่เราก็เตรียมเสื้อผ้าไปได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนละกันว่าใครถนัดอยากจะ mix แบบไหนอันนี้ก็เป็น tips and trick ของเราเนาะประเด็นที่4ก็คือเรื่องของการจัดเก็บแหละจริงๆเรื่องการจัดเก็บเราอยากจะโฟกัสที่กระเป๋าย่อยเนาะเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางเยอะๆตอนนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันก็จะมีแพทเทิร์นของมันแม้ว่าทริปหรือฤดูมันจะเปลี่ยนแต่มันจะมีกระเป๋าย่อยหลายๆอย่างที่มันจะไปสเต็ปเดิมเช่น1คือกางเกงในเสื้อในและเราก็จะมีกระเป๋าย่อยสำหรับการใส่กางเกงในเสื้อในเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไปแบบสมมุติต้องตรวจกระเป๋าหรือเปิดอะไรแล้วมันกระเด็นมามันก็จะไม่งามถูกไหมต่อมาอันที่2ก็จะเป็นพวกของที่เป็นไม่ว่าจะเป็น heat tech legging หรือถุงเท้าก็จะมีกระเป๋าแยกเหมือนกันเวลาที่แบบเราไป mix อยู่ในโรงแรมที่เราไปอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้อากาศหนาวเราไปเปิดอีกกระเป๋านี้ดีกว่าเพื่อเอา legging หรือเอา heat tech ชิ้นไหนออกมามันจะได้ไม่ปนกันไปหมดแล้วกระเป๋ามันก็จะได้ไม่เละเทะด้วยต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือยุคนี้ทุกคนต้องมีอยู่แล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือจะเป็นเรื่องของยาแล้วก็สกินแคร์เนาะก็จะถือว่าเป็นกระเป๋าย่อยแต่ละอันที่ทำให้เราหยิบจับหยิบใช้ทุกอย่างได้ง่ายมากขึ้นต่อมาอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของการเอาไปเผื่อสำหรับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราไหมเนาะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันสกปรกใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะเอามา mix กับเสื้อผ้าใหม่ของเราเพราะฉะนั้นการที่เรามีกระเป๋าย่อยเพื่อเก็บเสื้อผ้าที่ใส่แล้วตัวเนี้ยอาจจะใส่อีกก็ได้หรืออาจจะไม่ใส่แล้วเลยก็ได้เนาะเราก็เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พิจารณาอีกทีแต่ที่แน่ๆคือรู้ว่ามันสกปรกแล้วเราไม่อยากให้มันเลอะกับเสื้อผ้าที่สะอาดของเรานั่นเองต่อมาอันสุดท้ายค่ะอันนี้คือเสริมเข้ามาสำหรับใครที่แบบมีเอกสารการจองที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยส่วนตัวเราก็จะใช้เป็นซองที่เอาไว้ใส่พาสปอร์ตด้วยแล้วก็เอาไว้ใส่ตัวเครื่องบินตัวเอกสารแผนที่ต่างๆเนาะเราก็จะแยกไว้แล้วก็เอาชิ้นเนี้ยใส่กระเป๋า carry on ไปมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเศษกระดาษต่างๆที่เรามีเก็บอะมันจะไม่หายเพราะทุกอย่างจะรวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของหมวดการจัดเก็บก็คือเรื่องของการม้วนเก็บเสื้อผ้าแหละเชื่อว่าจริงๆแล้วอันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าการม้วนเนี่ยมันเป็นการช่วย space ของเราเนี่ยให้มันเก็บพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นแล้วส่วนตัวเนี่ยเราก็จะชอบแยกระหว่างม้วนโซนของกางเกงก็จะเอามากางเกงมารวมกันม้วนส่วนของเสื้อก็รวมกันแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของเสื้อหนาวต่างๆเนาะมันจะได้ทำให้เราเวลาเรานึกจะหยิบจับหรือหยิบใช้อะไรเราก็จะจำได้เสมอว่าอันนี้อยู่ช่องนี้อันนี้อยู่ช่องนี้ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างแบบมิกซ์แล้วก็เละรวมกันเพราะว่าเวลาเราไปทริปนานๆเนี่ยพอเริ่มหลายวันใช่ป่ะกระเป๋าเริ่มเละขึ้นเรื่อยๆเริ่มเละขึ้นเรื่อยๆการที่เราแบ่งช่องหรือมี separation เป็นกระเป๋าเล็กกระเป๋าย่อยเนี้ยมันก็จะอย่างน้อยทำให้มันเละช้าลงเละน้อยลงแล้วก็ยังหยิบจับพอจะใช้งานได้ง่ายอยู่ประมาณและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ4วิธีแชร์ Tips and Tricks ในการจัดกระเป๋าได้ทุกทริปทุกฤดูทุกเทศกาลเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้ว่าเฮ้ยของเรามีทริคแบบนี้เราก็มาแชร์กันได้เนาะแล้วก็อยากจะฝากช่องของเราไว้ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราในทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ